สวัสดีครับพี่เดี๋ยววันนี้ปิงมาแชร์เรื่องการทำฟาร์มนะครับเริ่มแรกก่อนนะครับฟาร์มคืออะไรเดี๋ยวปิงวาดรูปไปดูนะฟาร์มเนี่ยเหมือนเป็นต้นไม้อะครับต้นไม้ต้นหนึ่งต้นใหญ่ต้นใหญ่เลยฟาร์มก็คือพอร์ตหลักพอร์ตหลักขออภัยในลายตีนด้วยนะครับพอร์ตหลักเมื่อเรามีพอร์ตหลักเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเรารัน EA ถูกไหมครับรันบอท เมื่อเรารันบอทเนี่ยมันจะเกิดการทำกำไรขึ้นมากำไรเนี่ยก็คือดอกผลของต้นไม้ต้นเราของพอร์ตเราเพราะฉะนั้นหลักการก็คือ เราจะเอาดอกผลเนี่ยครับ มาทำต้นไม้หลายๆต้นนะครับหลายๆต้นเลยจะ4 ต้น5 ต้น10 ต้นอะไรก็ว่าไปอันนี้คือเราเรียกการทำฟาร์มนะครับโอเคต่อไปฟาร์มมันดียังไง เมื่อฟาร์มมันดียังไงเนี่ยถ้าพอร์ตหลักพี่เนี่ยอยู่ที่100,000 เซนนะครับพอร์ตฟาร์มพี่เนี่ยโทษทีครับเรามองอย่างนี้ก่อนวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราออกหลอดเริ่มต้นแค่0.01พี่เจอดีๆกันกี่เปอร์เซ็นต์ดีๆก็คือโดนลากอะครับโดนลากพี่โดนหนักสุดเนี่ยตรงเนี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าพี่บอกว่าเฮ้ยโดนแค่2,000โทษทีนะพี่เป็น2,000 เซนแล้วกัน2,000 เซนนะครับโอเคแปลว่าพอร์ตฟาร์มพี่เนี่ยพี่ใส่ไว้สัก5,000 เซนก็ได้นะครับพอร์ตฟาร์ม5,000 เซนแต่ว่าพอร์ตหลักพี่เนี่ยที่100,000เนี่ยพี่ก็ออก0.01นะผมสมมุติให้0.01เพราะพี่บอกว่าพอร์ตหลักเราต้องมั่นคงถูกไหมครับพอร์ตฟาร์มเราเอาไปเบสเพื่อทวีคูณกำไรเบสเพื่อทำกำไรโดยที่ต้นทุนพอร์ตฟาร์มของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้อง100,000มันอาจจะอยู่ที่แค่5,000 เซนก็ได้พี่เพราะเราบอกว่าเรารัน0.01มานานมากอะ่ะเรารู้แล้วอ่ะว่าเราโดนดีๆหนักสุดก็คือ2,000 เซนอันนี้ตัวเลขสมมุตินะครับพี่ๆต้องไปหากันเองเนาะตามเซตติ้ง2,000 เซนแปลว่าฉันก็ใช้5,000เนี่ยเพื่อทำกำไรในสเกล0.01ได้สิทำไมเราต้องใส่100,000ถูกไหมครับผมขอลบก่อนนะอ่ะแปลว่า1พอร์ต5,000 เซนพี่เนี่ยมันก็จะเทรดได้สเกลเดียวกับตัวพอร์ต100,000เลยถูกไหมครับก็วันหนึ่งอาจจะเป็นแค่1,000 เซนโทษที1,000 เซนซึ่งพอร์ตหลักพี่เนี่ย100,000พี่ก็ได้1,000 เซนเหมือนกันแต่ผมให้คิดตรงนี้นิดนึงครับตรงนี้เนี่ยมันคือกำไรถูกไหมครับมันคือดอกผลของต้นไม้ต้นนี้ของฟาร์มพี่เพราะฉะนั้นพอร์ตหลักและพอร์ตฟาร์มมันจะทำกำไรได้ในสเกลที่เท่ากันนะครับดังนั้นพี่เนี่ยก็จะใช้เวลาในตลาดเนี่ยน้อยลงเพราะเรายิ่งอยู่ในตลาดนานเราก็จะยิ่งเสี่ยงถูกไหมครับแปลว่าพี่ๆเนี่ยต้องตั้งมีธงในใจก่อนวันหนึ่งอยากได้กำไรเท่าไหร่ผมเขียนว่าเป้าหมายเนอะเป้าหมายพี่เนี่ยอยากมีเป้าหมายวันหนึ่งเท่าไหร่สมมุติพี่บอกว่าวันหนึ่งอยากได้10,000 เซนก็คือ3,000 บาทถูกไหมครับ3,000 บาทพี่พอเรารู้เป้าแล้วพี่ก็มาเลยอยู่ในตลาดนานมันยิ่งเสี่ยงเว้ยเราก็มากระจายฟาร์ม10 ฟาร์มอ่ะสมมติ10 ฟาร์มฟาร์มหนึ่งเนี่ยก็คือ10,000นะครับ10,000 เซนก็คือเป้าหมายเราเนาะเอามาหาร10มันก็จะเท่ากับ1,004แปลว่า1 ฟาร์มพี่เนี่ยถ้าพี่ฟาร์มไม่1,000 ซีเนี่ยพี่ก็จะใช้เวลาในตลาดเนี่ย
น้อยลงกว่าเดิม เมื่อก่อนเนี่ยถ้าพี่บอกว่าเฮ้ยใช้พอร์ต100,000เว้ยแต่ว่าผมมีคำถามพี่ว่าพี่กล้าออกหลอดมากกว่า0.01หรือเปล่าถ้าพี่จะเอาวันละ10,000พี่อาจจะต้องออก1หลอดแล้วพี่ต้องใช้เวลาในตลาดเนี่ยนานไหมวันนี้ไม่รู้นะครับแล้วกับความเสี่ยงที่มันทวีคูณเพิ่มขึ้นมากลับกันเพราะเราไม่รู้สเกลในการ Money Management ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินในพอร์ตเท่าไหร่เนี่ยมันจะเหมาะกับ0.01อันนี้ต้องไปหาคำตอบกันเองถ้ามีตัวเลขที่ชัวร์ว่าเฮ้ยมันคือ 1,000 เว้ยต่อ 0.01มันคือตัวเลขที่ปลอดภัยพี่จะกล้าเพิ่มหลอดไหมจาก 0.01เนี่ยเป็น1หลอดไม้แรกเพื่อจะทำสเกลตรงนี้ผมว่ามันค่อนข้างเสี่ยงนะเพราะว่าเวลามันลากทีไม้มันใหญ่มากเวลามันลูดนะครับแบบเราปิดไม่ทันนะพี่น่าจะเคยเจอแท่งปาฏิหาริย์นะแท่งปาฏิหาริย์ที่มันยาวแบบเนี้ยพี่ยาวแบบเนี้ยแท่งแดงถ้าพี่เผลออ่ะพี่ไม่ได้คัดอ่ะพี่ไม่ได้ตั้ง SL พี่ทำไงพอร์ตก็ล้างเลยครับถูกไหมครับพี่แต่ไหมพี่ลืมตั้ง SL ด้วยพี่ไม่ทำอะไรด้วยพี่เจอแท่งปาฏิหาริย์เนี่ยอยู่ๆจะมาก็มาเนี่ยพอร์ตพี่ล้างเลยมันคือความเสี่ยงซึ่งหนักมากแต่อย่างของผมเนี่ยผมกระจายความเสี่ยง10พอร์ตแปลว่าผมอะโดนก็โดนนิดหน่อยอาจจะพอร์ตละก็ล้างถ้าล้างพอร์ตก็ไม่ได้ซีเรียสนะพี่เพราะมันมาจากกำไรถูกไหมครับแต่ว่าถ้าพี่เอากำไรตรงเนี้ยทบเข้าไปในเนี้ยพี่เจ็บหนักเลยนะเวลาพี่โดนอะเพราะพี่มีเงินต้นอยู่ในนี้ด้วยถูกไหมอ่าน่าจะพอเห็นภาพเนาะทีนี้เรามาดูก่อนข้อ4ต่อปิงขอลบแป๊บนึงลบไม่ได้แล้วปิงขึ้นหน้าใหม่เลยแล้วกันการทำกำไรแบบหลายมิติคืออะไรการทำกำไรแบบหลายมิติพี่มี1พอร์ตเนี่ยผมพี่มี10พอร์ตปิงโทษทีมี10พอร์ตครับมี10พอร์ตนะพี่แยกเลยพอร์ต1 ถึง 5รันแบบ0.02หลอดเหลืออีก5พอร์ตใช่ไหมพี่อาจจะเป็นพอร์ตที่6ถึงพอร์ตที่8รันแบบ0.01หลอดพอมาเป็นพอร์ตที่9กับ10พี่อาจจะเป็นโทษทีครับใช้สีแดงเนาะรันแบบ0.05หลอดพอเข้าใจความหมายของปิงยังครับว่ารันแบบกำไรแบบหลายมิติคือยังไงเราไม่จำเป็นต้องรันหน้าเดียว 0.02 เท่ากับหลอดเราสามารถเอาตรงเนี้ยมาเบสได้มันก็จะทำให้พี่เนี่ยถึงเป้าไวขึ้นคือถ้าพี่ใช้พอร์ตหลักพอร์ตเดียวมันเป็นสเกลเดียวถูกไหมครับถ้าออกเริ่มต้น1หลอดมันก็จะ1หลอดอย่างนั้นแต่พอพี่มันมีหลายพอร์ตอย่างเงี้ยเฮ้ยอันนี้เราเซฟหน่อยดีกว่าสัก5พอร์ตเราออก 0.02 ก็ได้ 0.01 ก็ได้ค่อยๆทำกำไรเผื่อเจอตลาดมันไม่ดีแล้วก็พอร์ตที่6ถึงพอร์ตที่8เฮ้ยเอาซะหน่อยเว้ย 0.02 แล้วกันเร่งทำกำไรพอมาที่9ที่10ใส่เลย 0.05 นะครับอันนี้คือการทำกำไรแบบหลายมิติแล้วพี่ก็จะอยู่ในตลาดเนี่ยน้อยลงมากแปลว่าพี่ก็จะเสี่ยงน้อยลงต่อมาปิงก็พูดอะไรแล้วลืมเลยโอเคช่วงอันนี้เวลานะครับ12:06:39เราจะเป็นที่รู้กันว่าช่วง6โมงเนี่ยถึง9โมงเนี่ยหลักการก็คือตลาดยังเสี่ยงอยู่นะครับอยู่ในช่วงเวลาที่เสี่ยงเพราะว่า6โมงเนี่ยเป็นช่วงเปิดตลาดเอเชีย
เปิดตลาดเอเชีย ทีเนี้ยกราฟเนี่ยจะยังมีความผันผวนอยู่จนถึงประมาณสัก9 โมงครึ่งนะครับเป็นคำถามที่หลายคนถามว่าต้องเปิดกี่โมงถึงปลอดภัยถ้าตามหลักสถิติอะพี่ก็คือน่าจะประมาณ9 ครึ่งครับถึง10 โมงช่วงนี้ตลาดจะผันผวนน้อยแล้วเพราะว่ายิ่งวันจันทร์เนี่ยครับยิ่งต้องเปิดช้าเพราะว่ามันจะมีข่าวเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์ทำให้เวลาตรงเนี้ยราคามันผันผวนมากพี่ราคามันผันผวนมากแล้วก็ทีนี้เกี่ยวยังไงกับพอร์ตฟาร์มพี่จำพอร์ตเบสได้ไหมพอร์ต9 กับ 10พี่อาจจะไม่ต้องรัน0.05แล้วไม่เกี่ยที่ปิงบอกพี่อาจจะรันแค่0.01พอแต่พี่จะเอามาเปิดในช่วงที่เวลามันผันผวนมันอาจจะทำกำไรให้พี่แบบ1,000เลยก็ได้ภายใน3 ชั่วโมงแปลว่าเช้าเนี้ยพี่ตื่นมาพี่มีเก็บในกระเป๋าแล้ว2,000พี่เหลือหายแค่8,000เองถูกไหมแต่แนะนำว่าถ้าพี่จะเข้าไปเล่นในช่วงที่มันผันผวนอ่ะพี่ต้องตั้ง SL ทั้งนั้นได้เท่านั้นนะครับโอเคอันนี้ปิงอธิบายอย่างนี้เนาะมันจะได้รู้ว่ามันทำแบบนี้ก็ได้หรือพี่บอกว่าพี่ปิดบอร์ด4 โมงนะครับเพื่อรอรับตลาดอเมริกาUSA USA พี่บอกว่า4 โมงไม่เอาแล้วเว้ยปิดละกลัวตลาดอเมริกาที่มันจะเข้าช่วง2 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มเนี่ยครับแบบไม่ไหวแล้วปิดดีกว่าแต่พี่บอกว่าเรามีพอร์ตเบสนี่วากลัวอะไรเอามารันช่วง USA แล้วพี่ก็เปิด SL SL นี่มาจากไหน SL ก็คือมาจากกำไรที่พี่ทำทั้งวันนั่นแหละสมมุติพี่กำไรมา 1,000 ใช่ไหมครับพี่ก็อาจจะบอกเฮ้ยละฉันอยากเปิด24เลยอ่ะพี่ก็ตั้ง SL แค่500ก็พอเอามาตั้ง SL ตรงนี้แปลว่าถ้าพี่โดน SL เนี่ยในช่วงตั้งแต่5 โมง6 โมงเนี่ยจนครบวันใหม่เนี่ยพี่ก็จะโดนแค่500แต่ถ้าพี่ไม่โดนลากอ่ะพี่ลองคิดดูมันก็จะทำกำไรให้พี่ได้ทั้งคืนเลยแล้วก็วนไปวนไปนะครับอันนี้คือการทำกำไรแบบหลายมิติเพราะว่าถ้าพี่มีฟาร์มเนี่ย10 พอร์ตพี่ทำกำไรได้เยอะมากอ่ะหลายวิธีมากไม่จำเป็นต้องall in กับพอร์ตเดียวนะครับอันนี้ก็คือหลักการทำฟาร์มของปิงแล้วก็ฝากพี่ๆไว้ว่าช่วงเวลาไหนที่เสี่ยงอ่ะถ้าเป็นไปได้ให้ใช้แค่พอร์ตเล็กพออย่าเอาพอร์ตหลักไปเสี่ยงเด็ดขาดเพราะถ้าต้นไม้ต้นใหญ่เนี่ยของพี่เนี่ยมันล้มขึ้นมามันล้มปึ๊บโดนตัดล้มวันนั้นพี่จะฟาร์มกลับมายากมากแต่ถ้ามันเสียแค่พอร์ตเล็กอ่ะพี่ไม่ต้องกังวลครับมันคือกำไรมันคือดอกผลของตรงนี้เราเอามาเสี่ยงเพื่อทวีคูณทำกำไรขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะโตแบบทวีคูณมันจะไม่เหมือนแค่การเล่นพอร์ตเดียวอะพี่อันนั้นคือความหมายนะของการทำฟาร์มในมุมมองของปิงแล้วก็ปิงมีแนวคิดอย่างนี้ว่าพอร์ตพี่อะก่อนหน้านี้สมมติ10,000พี่ออก0.01ถ้าพี่พอร์ต100,000อะพี่ต้องออก0.10ซึ่งมากกว่าตรงเนี้ย10 เท่าเวลามันลากให้พี่เห็นเนี่ยสมมุติว่าพอร์ตเนี้ยลากแค่500 เซนแต่พอร์ตเนี้ย100,000อ่ะพี่โดน5,000อ่ะก็คือ10 เท่าใจพี่โตตามทันเปล่าเวลามันลากใจสั่นเปล่าตื่นเต้นไหมต้องลองดูนะอันเนี้ยก็ประมาณนี้ละกันวันนี้ถ้ามีอะไรก็ถามในไลน์ได้นะครับขอบคุณครับ